สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำชีสเค้กโอริโอค่ะสูตรชีสเค้กง่ายๆไม่ใช้เตาอบใครชอบทานชีสเค้กก็ลองทำชีสเค้กโอริโอสูตรนี้ดูนะคะวัตถุดิบมีดังนี้ค่ะเตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วเราก็ไปเริ่มลงมือทำกันเลยเริ่มจากขั้นตอนแรกจะนำโอริโอมาปั่นก่อนค่ะโดยนำโอริโอมาทั้งหมด18ชิ้นแกะชิ้นออกให้แยกจากกันแล้วก็เอาไส้สีขาวออกค่ะถ้าใครมีเครื่องปั่นก็นำไปปั่นในเครื่องปั่นแบบแจ็คได้เลยนะคะถ้าไม่มีเครื่องปั่นก็นำไปบดให้ละเอียดค่ะปั่นโอริโอจนละเอียดดีแล้วเราก็จะนำไปผสมกับเนยละลายค่ะแจ็คใช้เป็นเนยเค็มนะคะถ้าเป็นเพื่อนใช้เนยจืดแนะนำให้ใส่เกลือเล็กน้อยค่ะจากนั้นก็คนโอริโอและเนยละลายให้เข้ากันค่ะเมื่อคนจนเข้ากันดีก็ให้นำไปกรุใส่ในพิมพ์ค่ะจะใช้เป็นพิมพ์วงกลมแบบถอดก้นได้นะคะขนาดประมาณ15เซนหรือ6นิ้วค่ะกรุโอริโอให้แน่นค่ะใช้ช้อนกรุแบบนี้ก็ได้ค่ะหรือจะใช้ก้นแก้วช่วยกรุให้แน่นขึ้นแบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ในตู้เย็นก่อนค่ะต่อไปเราก็จะมาทำส่วนของครีมชีสค่ะนำครีมชีสออกมานอกตู้เย็นแล้วก็พักเขาไว้ให้อ่อนตัวค่ะจากนั้นนำมาผสมกับน้ำตาลไอซิ่งแล้วก็คนด้วยตะกร้อมือให้เข้ากันค่ะพอคนจนเข้ากันดีต่อไปเราก็จะใส่โยเกิร์ตค่ะจะใช้โยเกิร์ตรสธรรมชาติค่ะแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนให้เข้ากันค่ะเสร็จแล้วต่อไปเราจะมาตีวิปปิ้งครีมค่ะตีวิปปิ้งครีมให้ขึ้นฟูประมาณ1เท่าตัวไม่ต้องตีจนขึ้นฟูเหมือนที่เราจะไปปาดเค้กนะคะเอาแค่ครึ่งหนึ่งก็พอค่ะพอได้แบบนี้แล้วต่อไปเราก็นำวิปปิ้งครีมที่ได้ไปผสมกับครีมชีสที่เราตีไว้ค่ะผสมวิปปิ้งครีมและครีมชีสให้เข้ากันใช้ตะกร้อมือคนให้เข้ากันค่ะพอคนจนเข้ากันดีแล้วต่อไปจะใส่โอริโอค่ะบีโอริโอให้เป็นชิ้นเล็กๆใส่ลงไปจะใช้ประมาณ6ชิ้นค่ะเพื่อนๆจะใส่มากกว่านี้ก็ได้นะคะใส่โอริโอลงไปจนหมดแล้วก็คนตะล่อมให้เข้ากันค่ะพอคนเข้ากันดีเราก็จะนำไปใส่ในพิมพ์เค้กค่ะที่เรากรุโอริโอไว้ใส่ส่วนผสมลงไปได้ทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ปาดหน้าให้เรียบค่ะเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ในตู้เย็นค่ะต่อไปเราจะมาทำช็อกโกแลตกาหนาสำหรับราดหน้าเค้กค่ะผสมช็อกโกแลตลงไปในวิปปิ้งครีมแล้วก็นำไปเวฟหรือต้มให้ร้อนค่ะจากนั้นก็คนช็อกโกแลตให้ละลายเข้ากันกับวิปปิ้งครีมค่ะคนไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งช็อกโกแลตละลายดีแล้วก็พักไว้ให้เย็นค่ะหลังจากช็อกโกแลตเย็นแล้วเราก็นำมาราดบนเค้กได้เลยค่ะราดให้ทั่วเลยนะคะแล้วก็พักไว้ในตู้เย็นอย่างน้อย4ชั่วโมงหรือข้ามคืนค่ะหลังจากครบเวลาแล้วนะคะเราก็จะมาตัดเค้กกันค่ะใช้มีดแสะด้านข้างนะคะแล้วก็เอาเค้กออกจากพิมพ์ได้เลยค่ะช็อกโกแลตกาหนาที่เหลือจะนำมาตกแต่งด้านข้างเพิ่มนะคะชีสเค้กโอริโอสูตรนี้ทำง่ายๆนะคะไม่ยุ่งยากไม่ใช้เตาอบหากเพื่อนๆชอบทานชีสเค้กก็ลองทำชีสเค้กโอริโอสูตรนี้กันดูค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ